มาจากเจแปนบินโตมาจากญี่ปุ่นโอเคป่ะอ๋อเพราะผมก็ใส่มาจากบ้านดึงโชว์วันนี้สายรอต้นสายป้าเป็นเที่ยวที่แล้วเพราะว่ามีเวลาแค่6 โมงเย็นนะครับใช่ตั้งทานได้เลยนะเป็นภาคตะวันออกนะครับขออนุญาตนะครับประจวบสายใต้สายเหนืออีสานตะวันออกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตครับจะได้รู้มาแล้วผมจะเลือกหน้าตาดีๆไว้นานๆไงนะใครหน้าตาไม่ดีล่ะครับคืออยากที่เป็นสาวใต้เหรอทำระยะดีกว่าทำระยะได้แต่แล้วมันแล้วหน้าตาไม่ดีก็แป๊บเดียวแป๊บเดียวจะหมดของเรามันเยอะไงประจวบแถวนี้นะ